สวัสดีครับท่านผู้ชมศูนย์กลางขนส่งและโลจิสติกส์หลักของรัสเซียอาจถูกทำลายทั้งหมดภายใน1เดือนตามที่ผู้เชี่ยวชาญวงการอุตสาหกรรมรัสเซียระบุนะครับว่ายุทธศาสตร์ที่เริ่มต้นเมื่อ18กรกฎาคม2026นี่แหละครับศูนย์โลจิสติกส์ไวเบอรี่22แห่งจาก30แห่งตอนนี้มันตกอยู่ในกองเพลิงโกดังล่าสุดเกิดขึ้นที่ชานกรุงมอสโกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาธุรกิจหลักของรัสเซียได้รับแจ้งว่าพวกเขาจะไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากรัฐบาลรัสเซียธุรกิจของพวกเขากำลังถูกเผาไหม้เป็นการตอบโต้จากการโจมตีของเซเลนสกี้ภายในรัสเซียช่วงระยะเวลาเพียง1เดือนท่านผู้ชมครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับประเทศรัสเซียผู้ที่เคยประกาศว่าไม่มีประเทศใดจะกล้ามาลุกลานนี่แหละครับประเทศที่จะกำลังจะพังทลายจากข้างในขณะที่ผู้นำประเทศนี่แหละครับไปเขย่าขวัญประเทศญี่ปุ่นมาหมาดๆโดยปูตินนี่แหละครับอยู่บนเรือนะครับครูเซอร์ลำหนึ่งนะครับซึ่งมีการทดสอบยิงขีปนาวุธ300 กิโลเมตรตรงทุกเป้าหมายกลายเป็นว่าปูตินตอนนี้นะครับเขากำลังเดินทางไปในพื้นที่ปลอดภัยขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับคิวยาวเหยียดรถน้ำมันกลับมาที่กรุงมอสโกเองแล้วนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นที่แถบไซบีเรียห่างไกลแต่มันเป็นเมืองหลวงของเขาเองนะครับตัวเลขนะครับคณิตศาสตร์จากปฏิบัติการพิเศษนี่แหละครับในที่สุดมันก็ทำลายเปลือกลงกันได้การโจมตีของยูเครนยังคงตกลงไปไม่หยุดท่านผู้ชมครับอุปสรรคส่งออกดูดเลือดตลาดในประเทศให้แห้งลงและการควบคุมราคาของระบบการปกครองนี่แหละครับมันยิ่งรับประกันนะครับว่าการขาดแคลนนี่แหละครับมันจะยิ่งรุนแรงหนักมากขึ้นการขยายอิทธิพลเกินขอบเขตนี่แหละครับมันเกิดขึ้นนะครับเมื่อถึงเวลาจ่ายบินการปลอบโยนผ่านเทเลแกรมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงถังน้ำมันที่ว่างเปล่าได้ของคนขับรถที่โกรธเกรี้ยวกราดตอน7 โมงเช้ายังไงก็ช่วยตัวเองไปก่อนนะมอสโกท่านผู้ชมครับวิกฤตน้ำมันที่เกิดขึ้นมันกำลังขยายตัวเป็นครั้งที่2ที่คาดว่าวิกฤตนี่แหละครับมันจะมากกว่าครั้งแรกหลังจากการโจมตีลงกันเฟส2มันเริ่มขึ้นหลังเฟสแรก40วันมันสิ้นสุดลงไม่ได้ทำให้ปูตินนะครับต้องการที่จะเข้าร่วมโต๊ะเจรจาปั๊มแห้งและถังเปล่ามอสโกถูกบังคับให้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบจำกัดการรักษาเศรษฐกิจสงครามให้ดำเนินต่อไปต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงท่านผู้ชมครับและตอนนี้คนขับรถชาวรัสเซียกำลังขับรถเครื่องยนต์ด้วยไอและเหยน้ำมันเท่านั้นหลังจากโดนยูเครนทำลายโรงกลั่นน้ำมันหลักออกจากแผนที่อีกครั้งขึ้นลูกที่2นี่แหละครับของวิกฤตน้ำมันเชื้อเพลิงรัสเซียมันก็พัดกระหน่ำอย่างหนักหน่วงด้วยปริมาณนะครับปั๊มพร้อมจ่ายเหลือเพียง 27% ของน้ำมันเปอร์เซ็นต์จากระดับปกติสถานีบริการน้ำมันทั่วภูมิภาคมอสโกกำลังหมดเพดานกำลังกำหนดเพดานการเติมน้ำมันอย่างเข้มงวดไม่เกิน50 ลิตรต่อคันขณะที่คนขับรถเนี่ยเลยครับฝึกความอดทนในคิวยาวเหยียดหลายไมล์เพื่อรอเติมน้ำมันการแก้ไขของเคมรินจนถึงตอนนี้ก็คือการลดมาตรฐานคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงและการหยุดการส่งออกน้ำมันทั้งหมดนี่แหละครับแต่ความสามารถของการกันในประเทศที่เสียหายเกินครึ่งนี่เลยครับมันแทบช่วยอะไรไม่ได้สำหรับเจ้าของสถานีในเมืองหลวงท่านผู้ชมครับการเติมน้ำมันเต็มถังมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฟุ่มเฟือยประเทศที่ส่งออกน้ำมันกำลังค้นพบว่าการขาดแคลนน้ำมันนี่แหละครับการต่อคิวแถวยาวเติมน้ำมันมันงดงามเพียงใดในขณะเดียวกันภาพความสวยงามของกรุงมอสโกก่อนหน้านี้แม้ผ่านสงครามมายาวนานกับยูเครนเกิน4 ปีมันกำลังถูกพบว่าความสวยงามความสงบนี่แหละครับมันกำลังจะเผชิญกับความโกลาหลร้ายแรงกว่าที่คาดคิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สถานีไฟฟ้าย่อยสำคัญมันได้ทำให้เมืองหลวงของรัสเซียจมอยู่ในความมืดนี่แหละครับผลกระทบนั้นร้ายแรงกว่าที่คิดโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของสหพันธรัฐอยู่ในสภาวะล้มเหลวอย่างเป็นระบบนะครับแอปธนาคารล้มเหลวเครื่องชำระเงินปิดระบบบริการเมืองแทบจะหยุดนิ่งหัวใจของรัสเซียออฟไลน์แล้วและผลกระทบนี่เลยครับลูกโซ่มันกำลังฉีกขาดไปทั่วประเทศ
ผลที่เกิดขึ้นจากการโจมตีครั้งใหญ่ของโดรนยูเครนมากเกิน600ลำเมื่อคืน17-18นี่เลยครับมันกำลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโกลาหลกลางกรุงมอสโกท่านผู้ชมครับสงครามมันได้กลับมาถึงบ้านเกิดของปูตินแล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมาปูตินได้ส่งขีปนาวุธโดรนและทหารเข้าไปในยูเครนขณะที่ยังคงได้รับการคุ้มครองเมืองหลวงนะครับยังได้รับการคุ้มครองอย่างแน่นหนาหลังกำแพงเบอร์ลินตอนนี้มีรายงานบ่งชี้นะครับว่าความกลัวดังกล่าวมันกำลังตามติดเข้าไปถึงในบ้านแหล่งข่าวชาวรัสเซียอ้างว่าความเคลื่อนไหวต่อสาธารณะของปูตินกำลังย้ายไปทางตะวันออกเทือกเขาอูรานไซบีเรียมันเริ่มมากขึ้นเพราะว่ามันอยู่ไกลออกไปทางด้านตะวันออกของรัสเซียที่มันปลอดภัยเนื่องจากปฏิบัติการโจมตีระยะไกลของโดรนยูเครนมันทะลุเข้าไปในดินแดนรัสเซียถึงเมืองหลวงแล้วท่านผู้ชมครับรายงานเหล่านี้มันได้จุดกระแสการกล่าวหาว่าปูตินนี่แหละครับกำลังมองหาสถานที่ที่ถือว่าปลอดภัยจากการลุกรานหรือว่าการโจมตีจากโดรนของยูเครนการกล่าวอ้างระบุนะครับว่าเขาหลบหนีไปยังหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยกว่าด้านตะวันออกไกลแม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันจากสื่ออิสระแต่เรื่องราวเกี่ยวกับหลุมหลบภัยนี่เลยครับมันไม่ได้โผล่มาจากไหนโดยไม่มีที่มารายงานก่อนหน้านี้มันบ่งบอกชัดเจนปูตินใช้เวลาส่วนใหญ่นี่เลยครับในสถานที่ถูกเสริมความแข็งแกร่งชั้นใต้ดินท่ามกลางความหวาดกลัวการลอบสังหารและการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนขณะที่เขาเองนี่เลยครับกำลังหมกมุ่นกับการจัดการสงครามกับยูเครนแบบละเอียดยิบตัวมอสโกเองก็ไม่ดูเหมือนจะปลอดภัยอีกต่อไปแล้วท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เมื่อวันที่1 สิงหาคมระเบิดลูกหนึ่งเกิดขึ้นในภัตตาคารหรูใจกลางกรุงมอสโกมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย5 รายเป้าหมายมันคือพลเอกอเล็กซานเดอร์ไซโกนะครับผู้บัญชาการกองทัพอากาศและอวกาศรัสเซียแต่ดูเหมือนเขาไม่ได้รับความบาดเจ็บหรือว่าได้รับความเสียชีวิตใดๆดูเหมือนเป็นญาติที่อยู่ในร่วมของขบวนวันเกิดของเขาเท่านั้นสัญญาณที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันกลายเป็นความเสี่ยงที่ยากจะมองข้ามได้ท่านผู้ชมครับปูตินเริ่มสงครามโดยเชื่อว่ากองกำลังรัสเซียนี่แหละครับจะสามารถบุกเข้าไปกึงเคียฟและยึดได้ภายใน3 วันแต่กว่า4 ปีต่อมาผู้ปกครองที่นำสงครามเข้าสู่ยูเครนนี่แหละครับกำลังกังวลว่าโดนอาจทะลุถึงมอสโกถึงบ้านพักของเขาตามรายงานและมองหาที่ปลอดภัยหลายพันกิโลเมตรทางด้านตะวันออกเขาต้องการให้ชาวยูเครนใช้ชีวิตภายใต้เสียงหวอและไซเรนเตือนภัยทางอากาศและควันไฟที่ลุกโชนแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับเคมลินได้เรียนรู้เลยแล้วครับว่าการอยู่ห่างไกลแนวหน้าเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัยเสมอไปสงครามที่ปูตินเริ่มต้นไม่ได้อยู่กับที่อย่างที่ปูตินต้องการและตอนนี้มันมาเคาะประตูหน้าบ้านของเขาแล้วล่าสุดท่านผู้ชมครับแผนการฮึกเหิมของยูเครนมันกลับเข้าสู่กระดานการโจมตีอีกครั้งยูเครนวางแผนใช้ฝูงโดรน1,000 ลำนี่แหละครับเพื่อทำให้สนามบินในมอสโกเป็นอัมพาตรายงานระบุนะครับว่ายูเครนวางแผนที่จะปล่อยโดรนอัตโนมัตินี่แหละครับที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI มากถึง 1,000 ลำนี่แหละครับโจมตีสนามบินในมอสโกภายในคืนเดียวโดยมีเป้าหมายนี่นะครับเพื่อเอาชนะระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียทำลายเที่ยวบินและกดดันเคมลินนี่แหละครับให้กลับเข้าโต๊ะเจรจาการปฏิบัติการดังกล่าวถูกระงับหลังจากอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมิคาอิลเฟดูลอฟนี่แหละครับลาออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนกรกฎาคมแต่ดูเหมือนว่าแผนการดังกล่าวมันไม่ได้ถูกยกเลิกไปทั้งหมดปฏิบัติการดังกล่าวมีชื่อรหัสว่า MNMS นะครับได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้การดูแลของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนก่อนมีเป้าหมายเพื่อส่งโดรนขนาดเล็กราคาประหยัดนะครับหลายร้อยลำถึง1,000 ลำโจมตีมอสโกภายในคืนเดียวนี่แหละครับข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุตรงกันแผนการดังกล่าวนี่แหละครับได้รับการออกแบบเพื่อนำทางและระบุเป้าหมายโดยโดรน AI
ไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมใช้คอมพิวเตอร์บนโดรนนี่แหละครับบรรจุแผนที่ภาพรายละเอียดโดรนจะสามารถนะครับเปรียบเทียบภาพจากกล้องเรียลไทม์กับข้อมูลที่เก็บไว้ในระบบนี่แหละครับเมื่อระบุเป้าหมายได้โดรนจะพุ่งเข้าโจมตีจุดระเบิดโดยไม่ต้องการยืนยันจากผู้ควบคุมเป้าหมายก็คือบทขยี้มอสโกแผนดังกล่าวถูกออกแบบเพื่อเอาชนะระบบป้องกันของรัสเซียก่อกวนสนามบินทั้ง4แห่งทั้งของมอสโกได้แก่โดโมเดโดโวเซเลเมดิเวียวานูโคโวและจูคอฟสกี้เนี่ยนะครับซึ่งอาจได้รับผลกระทบเป็นเวลานานยูเครนหวังการปิดสนามบินยืดเยื้อเนี่ยนะครับบีบให้สายการบินต่างประเทศนะครับอย่างเช่นนะครับสายการบินเตอร์กิสแอร์ไลน์เลยครับต้องพิจารณาเที่ยวบินไปยังมอสโกอีกครั้งซึ่งก็จะเป็นการกำจัดเส้นทางที่เหลืออยู่เพียงเส้นทางเดียวกับโลกภายนอกปฏิบัติการดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อสร้างแรงกดดันต่อรัสเซียผลักดันให้ปูตินเข้าโต๊ะเจรจาอีกครั้งท่านผู้ชมครับแม้ว่าแผนการดังกล่าวมันจะถูกระงับชั่วคราวภายหลังรัฐมนตรีกลาโหมถูกปลดออกไปลาออกไปแต่การเตรียมการยังคงอยู่ท่านผู้ชมครับและมีโอกาสที่จะกลับมาเข้าอยู่ในแผนใหม่อีกครั้งยูเครนต้องการปิดสนามบินแบบชั่วคราวรวมถึงการปิดทั้งหมดอย่างถาวรแต่ยังขาดขีปนาวุธระยะไกลที่จะโจมตีจนปิดสนามบินได้ท่านผู้ชมครับโดยไม่ก่อความเสียหายต่อพลเรือนและอาจฝากความหวังไว้ที่ขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์ตัวแรกอันแรก FP9 นี่แหละครับที่กำลังพัฒนาใกล้จะสิ้นสำเร็จแล้วและตอนนี้อาจกลับมาใช้บริการโดรน AI พันลำก่อนขณะที่รอขีปนาวุธนะครับบอลลิสติกมิสไซล์ FP9 เนี่ยนะครับถ้าเผื่อมันสำเร็จอาจจะโจมตีสนามบินกรุงมอสโกเนี่ยแหละครับประเดิมที่แรกซึ่งตอนนี้อาจจะเริ่มต้นการบริการการจัดการนะครับกรุงมอสโกด้วยโดรน AI พันลำเป็นจุดเริ่มต้นร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ